มาพบกับแจ็คนะคะกับช่อง Easy Food by จิยาค่ะวันนี้แจ็คมาชวนทำบัตเตอร์เค้กค่ะบัตเตอร์เค้กเนื้อนุ่มแน่นแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะที่สำคัญคือทำง่ายมากๆเลยค่ะเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะก็ให้เราเตรียมการผสมแป้งไว้ก่อนค่ะใส่นมผงฟูเกลือลงไปในแป้งนะคะแล้วก็คนผสมส่วนผสมให้เข้ากันค่ะจากนั้นค่ะก็ให้นำแป้งนี้นะคะไปร่อนใส่ภาชนะไว้ค่ะเราจะทำการร่อน2 ครั้งนะคะเพื่อให้แป้งโปร่งเบาและมีความละเอียดมากขึ้นค่ะหลังจากร่อนแป้งจนหมดแล้วเราก็จะพักส่วนของแป้งไว้ก่อนค่ะต่อไปเราจะมาตีเนยค่ะใส่เนยลงไปในโถนะคะเนยที่ใช้จะเป็นเนยที่มีความนุ่มแต่ยังมีความเย็นอยู่นะคะตีด้วยสปีดความเร็วสูงค่ะตีจนกระทั่งเนยมีความนุ่มแล้วก็อ่อนตัวลงนะคะแล้วก็สีก็จะอ่อนลงด้วยค่ะตีจนเนยอ่อนตัวแล้วนะคะก็ให้เราปาดโถค่ะปาดส่วนผสมของเนยให้มาอยู่รวมกันตรงกลางนะคะจากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะใส่น้ำตาลทรายเสร็จแล้วต่อไปก็ให้เราเปิดสปีดความเร็วสูงนะคะตีเนยกับน้ำตาลให้ขึ้นฟูค่ะจนกระทั่งเนยมีสีขาวนะคะแล้วก็ขึ้นฟูอ่อนนุ่มค่ะใช้เวลา5 นาทีนะคะพอตีจนกระทั่งเนยนุ่มฟูแล้วก็มีสีขาวแล้วนะคะก็ให้เราปาดโถอีกครั้งหนึ่งค่ะปาดส่วนผสมที่เกาะอยู่ด้านข้างนะคะให้มารวมกันอยู่ตรงกลางค่ะจากนั้นไปตอกไข่ค่ะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2-3 ฟองนะคะใส่กลิ่นวานิลลาลงไปค่ะหรือใครจะใช้เป็นกลิ่นเนยนมก็ได้นะคะแล้วก็คนไข่ให้เข้ากันค่ะต่อไปค่ะเราจะทยอยใส่ไข่ลงไปในส่วนผสมของเนยและน้ำตาลนะคะโดยจะแบ่งใส่ไข่จำนวน4 ครั้งค่ะแต่ละครั้งให้ห่างกันประมาณ30 วินะคะในขั้นตอนนี้จะใช้เป็นสปีดปานกลางนะคะตีส่วนผสมของเนยและไข่ให้เข้ากันค่ะโดยใช้เป็นสปีดปานกลางนะคะแบ่งใส่ไข่ทั้งหมด4 ครั้งค่ะแต่ละครั้งก็จะให้ห่างกันประมาณ30 วิค่ะพอใส่ไข่ครั้งสุดท้ายแล้วนะคะเราก็จะตีต่อค่ะอีกประมาณ30 วินะคะเสร็จแล้วก็ให้เราปาดโถค่ะปาดส่วนผสมที่อยู่ด้านข้างนะคะแล้วก็ปาดไปให้ถึงก้นภาชนะนะคะเสร็จแล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่แป้งค่ะแป้งที่เราร่อนไว้ในขั้นตอนแรกนะคะให้แบ่งใส่3 ครั้งค่ะครั้งละเท่ากันนะคะโดยกะปริมาณเอาค่ะในขั้นตอนนี้ก็จะใช้เป็นสปีดเบานะคะตีส่วนผสมเข้ากันค่ะจากนั้นก็ใส่นมค่ะนมก็จะแบ่งใส่เป็น2 ครั้งนะคะเทนมลงไปในส่วนผสมนะคะในระหว่างนี้ก็จะใช้เป็นสปีดเบาค่ะหลังจากใส่นมเสร็จแล้วเราก็จะตีต่อประมาณ30 วิค่ะยังใช้เป็นสปีดเบาอยู่นะคะจากนั้นก็ใส่แป้งเค้กครั้งที่2ค่ะแป้งเค้กที่เราร่อนไว้ในขั้นตอนแรกนะคะเสร็จแล้วก็ตีต่อ30 วิค่ะพอครบ30 วิก็ให้เราปาดโถค่ะใช้ไม้พายปาดโถด้านข้างนะคะโดยปาดไปให้ทั่วถึงก้นโถนะคะจากนั้นก็ตีต่อค่ะเราก็ใส่นมครั้งที่2ค่ะยังคงใช้เป็นสปีดเบาเหมือนเดิมนะคะตีต่อจนกระทั่งครบ30 วิค่ะจากนั้นก็ใส่แป้งครั้งที่3ค่ะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะแล้วก็ตีต่ออีก30 วิค่ะยังคงใช้เป็นสปีดเบานะคะจากนั้นก็ปาดโถค่ะปาดส่วนผสมที่เกาะอยู่ด้านข้างนะคะเราก็ปาดไปให้ถึงก้นโถค่ะ
ต่อไปก็เปิดสปีดต่ำค่ะโดยตีต่อ1นาทีค่ะตีจนครบ1นาทีแล้วนะคะก็ให้เราปาดโถอีก1ครั้งค่ะใช้ไม้พายปาดส่วนผสมที่เกาะอยู่ด้านข้างนะคะโดยให้ปาดไปถึงก้นโถค่ะจากนั้นก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำนะคะ1นาทีค่ะส่วนผสมที่ได้จะไม่เหลวมากนะคะแล้วก็ไม่ข้นจนเกินไปค่ะได้ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะจากนั้นค่ะเราไปเตรียมพิมพ์นะคะวันนี้จะใช้เป็นพิมพ์ขนาด1ปอนด์ค่ะทาเนยให้ทั่วทั้งด้านล่างและด้านข้างนะคะเสร็จแล้วก็ปูด้วยกระดาษไขที่ด้านล่างค่ะจากนั้นก็ใส่ส่วนผสมลงไปในพิมพ์ได้เลยค่ะใส่ส่วนผสมลงไปในพิมพ์ปริมาณ3/4ของพิมพ์นะคะเกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วพิมพ์ค่ะแล้วก็เคาะเบาๆนะคะเพื่อไล่อากาศก่อนนำเข้าอบค่ะจากนั้นนำไปวางในถาดค่ะแล้วก็ใส่น้ำร้อนลงไปโดยไม่ต้องใส่มากนะคะประมาณครึ่งเซนก็ได้แล้วค่ะจากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ160องศานะคะเป็นไฟบนล่างค่ะนาน1ชั่วโมงค่ะพอเค้กสุกออกมาแล้วนะคะเราก็จะพักไว้ให้เย็นค่ะพอเค้กเย็นแล้วเราก็จะนำออกจากพิมพ์กันค่ะเค้กที่ได้มีความเนียนนะคะแล้วก็หอมเนยค่ะถ้าเพื่อนๆใช้เนยที่มีคุณภาพดีก็จะยิ่งหอมเลยค่ะวันนี้จะใช้เป็นกลิ่นวานิลานะคะถ้าเพื่อนๆชอบกลิ่นนมเนยก็สามารถใช้เป็นกลิ่นนมเนยได้ค่ะเค้กมีความเนียนมากค่ะทั้งด้านข้างและก็ที่ก้นนะคะเนียนสวยงามเลยค่ะใครจะนำไปพักไว้ในตู้เย็นแล้วค่อยมาตัดก็ได้นะคะแต่วันนี้จะตัดเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อเค้กด้านในกันค่ะเนื้อเค้กด้านในเนียนสวยงามนะคะไม่เป็นไตค่ะเนื้อนุ่มแล้วก็หอมเนยมากๆค่ะรสชาติไม่หวานมากนะคะสูตรนี้เพื่อนๆไม่ต้องลดน้ำตาลแล้วนะคะแต่ถ้าชอบหวานหน่อยก็อาจจะเพิ่มน้ำตาลไปได้อีกค่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับบัตเตอร์เค้กของเราอร่อยแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ